เซ็กสำคัญกับความรักหรือไม่แต่ก่อนขาดไม่ได้มันเป็นต้นเราเลิกกันแต่เราวายหมายความว่ายังไงคะไม่มีคำว่าเลิกกันแต่ก็คือหายไปเลยใช่ ghosting เป็นอย่างนึงที่แบบธรรมดาในอายุหนูมากๆเลยค่ะก่อนพูดบ่อยมากเป็นคนพูดบ่อยมากนะเลิกเลยเลิกเลยพี่เหมือนผมเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่เลยจริงๆอะมันก็มีอารมณ์ที่ว่าเราออกไปเลยดีกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับแขกรับเชิญทุกคนนะคะก็ไม่ได้มานานนะคะแล้วรายการ20 30 40 50นะคะเป็นการแบบว่าถามทัศนคติที่มันแบบต่างวัยกันโทษนะคะคุณจับมืออะไรกันพี่นุ้ยเขาจับขาผมตลอดผมก็รู้ทำไงนี่เขาเจอกันครั้งแรกนะคอนเน็กเลยก้อยพูดไม่จบเลยอ๋อไม่ก็เป็นรายการที่แบบว่าได้แชร์ว่าแต่ละช่วงวัยของเราคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงซึ่งประเด็นวันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของความรักคำถามแรกเลยก็คือว่าคิดว่าถ้าเปรียบความรักกับสิ่งของอย่างหนึ่งเปรียบเป็นอะไรหนูว่าเหมือนสัตว์เลี้ยงค่ะยังไงสัตว์เลี้ยงยังไงเพราะว่าแบบถ้าเราไม่ดูแลมันก็จะเหมือนไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ความรักใช่เหมือนหนูเคยมีหมาไงค่ะน้องหมาแล้วหนูก็แบบตอนซื้อมาก็น่ารักมากแล้วชอบซื้อขนมให้ชอบดูเลี้ยงชอบอุ้มใช่ไหมแต่อยู่ดีแบบหลังหนูเรียนแล้วก็ไม่ได้แบบสนใจมันก็รู้สึกแบบมันเลยห่างหนูแล้วก็ไปอ้อนคุณพ่อแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะสัตว์เลี้ยงที่ว่าคือหมาคือใช่อีกคนไม่พี่เราคิดว่าสัตว์เลี้ยงมันก็มีหลายประเภทใช่แต่ว่าก็จะเป็นเหมือนปลาก็ปลาเงินปลาทองเพราะปลาแม่งไม่ทำอะไรกับเราเลยที่มันจะกินอย่างเดียวใช่ปลาเงินปลาทองจะด่าพ่อแล้วทั้งวันใช่ด่าว่าแต่ของเราคือหมายถึงว่าน้องหมาที่บ้านจะเป็นแบบนั้นต้นไม้ต้นไม้ทำไมคะต้นไม้หนูเป็นพวกชอบลงแรงแบบต้องเพาะมันปลูกมันเจริญเติบโตแล้วก็ถ้าสมมติว่าเอ๊ะต้นนี้รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรรู้จักมันไม่พอเลี้ยงไม่พร้อมก็ตายแต่ถ้าสมมติว่าเอ๊ะโอเคมันรู้วิธีไอ้นี่มันก็คงเจริญงอกงามได้ก็ต้องใส่ใจดูแลจริงๆมันมีความคล้ายสัตว์เลี้ยงอยู่ต้นไม้ตายบ่อยต้นนี้เป็นไงเป็นถั่วงอกขึ้นมาก็กลายเป็นเปลี่ยนตอไม้ที่ตายแล้วไปเลยถ้าเป็นต้นไม้นี่เวลาจะปลูกนี่10 ปี20 ปีถึงจะตัดขายได้ใช้เวลานานพอตัดขายไปแล้วพอไปปลูกเป็นบ้านเป็นพื้นเป็นกระดานอะไรก็แล้วแต่ก็อยู่จนในคนปลูกตายไปแล้วต้นไม้ยังอยู่เลยไม่เป็นไรเห็นไหมวันนี้พี่เป็นช็อกโกแลตมันมีหลากรสมันมีความหวานมันมีดาร์กช็อกมันมีหวานบ้างขมบ้างแล้วแต่รสที่เราเลือกจริงๆชีวิตคู่เนี่ยสำหรับพี่นะความรักถ้าแบบไม่มีปัญหาเลยเนี่ยไม่ใช่มันต้องมีแต่มีแล้วแก้มันยังไงเคลียร์มันยังไงได้แล้วของพี่หนุ่ยถ้าเป็นความรักของพี่หนุ่ยวัยนี้ของพี่หนุ่ยก็เปลี่ยนเป็นน้ำดื่มกันแล้วกันวิสันดูดีพี่ใช่มันก็ต้องดื่มทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยให้มันสดชื่นร่างกายกระชุ่มกระชวยเหมือนคนขาดน้ำไม่ได้จะไปกินน้ำอัดลมเดี๋ยวเราแป๊บๆเราก็เลิกละเราก็เบื่อละกลัวมันทำลายร่างกายเราก็หันกลับไปดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้เป็นแค่อินโทรใช่เดี๋ยวเราจะมีแบบคำถามไว้ย่อนเชิญพี่นุ้ยหยิบเป็นคนแรกได้ครับเซ็กสำคัญกับความรักหรือไม่อุ้ยเปิดมาเป็นเซ็กเลยในวัยพี่ตอนนี้เนี่ยคิดว่ามันจะห่างกันละความมีเซ็กมีอะไรมันจะเริ่มห่างกันละเพราะว่าต่างคนมันต่างมีมุมของตัวเองแล้วเขาก็จะมีมุมความสุขของเขาเราก็จะมีมุมความสุขของเราเราก็เลยลืมคิดเรื่องนี้ไปละแค่นอนกอดกันหอมแก้มกันก่อนออกจากบ้านไปทำงานพ่อไปทำงานแล้วนะหอมแก้มแม่ไปทำงานแล้วนะแล้วหอมแก้มแค่นี้ก็มีความสุขแล้วโทษทีนะจริงๆนะน้องๆอยู่กันเยอะวัยรุ่นด้วยพี่ก็อาจจะพูดอะไรน่าเกลียดไปแต่ก่อนขาดไม่ได้ต้องมีกิจกรรมตรงนี้เลยนะอันนี้พูดกันตรงๆพี่เป็นยิ้มไม่เดี๋ยวจะหาว่าพี่นุ้ยทะลึ่งแต่เนี้ยเข้าใจคุณหมอบอกว่าถ้าร่างกายเราเนี่ยให้เช็คดูที่ว่าร่างกายสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เนี่ยให้เช็คดูที่ว่าตรงมีเซ็ตถ้าผู้ชายมีเซ็กได้เนี่ยแสดงว่ายังแข็งแรงในช่วง40 กว่าเรียกว่าอะไรก็เหมือนคล้ายๆพี่นุ้ยมันไม่ได้แบบเป็นเบอร์ 1สมัยก่อนมันเป็นอารมณ์กระตุ้นแล้วกันมันเหมือนแบบเราถ้าเปรียบเทียบเราเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยเราก็เป็นสัตว์สังคมที่ต้องการขยายพันธุ์
ให้มันมีเผ่าพันธุ์ดำรงถูกไหมตอนนี้ด้วยสุขภาพร่างกายด้วยอะไรเงี้ยพออายุเยอะขึ้นมันก็มีความเสื่อมแล้วแต่ความผูกพันมันน่าจะสำคัญกว่าสำหรับพี่ก็คิดว่าเซ็กสำคัญแต่ว่ามันลดลงไปเยอะเหมือนกันคล้ายๆพี่นุ้ยนี่แหละวัยนี้รู้สึกว่าถ้าสำคัญไหมถามสำคัญแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบคือดิมว่ามันแล้วแต่คนด้วยบางคนอาจจะแบบสำคัญมากต้องการเป็นอันดับ1หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับดิมรู้สึกว่ามันแชร์กันหลายพาร์ทไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์อย่างเดียวมันจะมีแบบเรื่องอื่นอยู่การดูแลกันหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันในพาร์ทอื่นสำคัญแต่ไม่ได้เป็นอันดับ1เกี่ยวปะคะหนูอยากรู้ว่ามันเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเลยปะหมายถึงว่าผู้หญิงมันจะรู้สึกว่าแบบคือมันสำคัญแหละแต่เราไม่ได้ผู้ชายก็สำคัญผู้หญิงก็สำคัญจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของร่างกายที่มีฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกสบายใจเต็มไปหมดเลยจริงๆส่วนนี้เป็นส่วนที่กระชับความสัมพันธ์ด้วยซ้ำคือพี่ว่าระดับความสำคัญของคนมันแล้วแต่ว่าความต้องการด้วยมันดีเพนมันดีเพนคนแต่ละคนด้วยคือบางคนอาจจะไม่ได้แบบอย่างดีเนี้ยอาจจะไม่ได้ให้มันเป็นอันดับ1ของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะมันให้ความสำคัญยังไงหนูรู้สึกว่าเซ็กส์ที่เท่ากับรักอ่ะคือสำคัญแต่หนูว่าเซ็กที่มันปลดปล่อยเพลเฉยหนูว่าอันนี้มันไม่ได้สละสำคัญของหนูแต่ความรู้สึกที่ทำสิเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นแล้วแปลว่าเรารักกันมากขึ้นบอลอันนี้ก็ว่าสำคัญครับมาที่รุ่นเล็กว่าขออนุญาตคุณแม่คุณพ่อนะคะก็เป็นอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน่าจะอีกไกลค่ะไม่สุดถ้าแบบเพื่อนหนูเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเรียนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทุกคนก็ตอนนี้ก็เริ่มฝึกงานเริ่มอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบไม่ได้สำคัญที่สุดมากๆเลยไม่ได้ใช่ค่ะแบบมันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่แบบว่าเราค้นหาตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเหมือนพยายามหาตัวตนตัวเองอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะก็ที่อยากรู้ว่าถ้าเราจะต้องเข้าใกล้สิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกตะขิดตะขวงที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่ไหมหรือเรารู้สึกว่ามันเป็นเราแค่เราคนเดียวนะว่าเราเป็นคนมองเรื่องนี้ยังไงเราเปิดกับมันกว้างแค่ไหนหรือเราก็รู้สึกว่ามันยังห่างเรามากๆแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราอยากคุยก็แบบว่าเราก็ไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้มากมายเราก็จะรู้ว่าแต่ก็มีแบบว่าคุยแบบเรื่องแบบว่าแค่ relationship เฉยๆว่าเราต้องแบบวางตัวยังไงอะไรใช่เรื่องความสัมพันธ์เล่าให้พ่อแม่ฟังแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงขนาดเรื่องเซ็กส์จากประสบการณ์นะพี่มีลูกมา4 คนนะไอ้เรื่องพวกนี้เราไปปิดกั้นเขาไม่ได้ไอ้คนเขาจะมีเซ็กกันมันใช้เวลาชั่วแวบชั่วปุ๊บรับหูรับตาเรามันก็ไปมีเซ็กที่ไหนก็ได้เราก็เลยต้องบอกลูกแล้วค่อยๆศึกษาดูใจกันไปหรือว่าถ้าจะมีอะไรสัมพันธ์ลึกซึ้งมากกว่านั้นป้องกันเลยลูกพี่เวงล่ะแล้วลูกสาวด้วยลูกสาวยังเล็กอยู่ยังไม่ถึงวัยนั้นอ่ะก็จะเริ่มคุยเหมือนกันคุยกับจินเพียงแต่ว่าคุยกับจินในสอนเขาเรื่องเพศคือความรู้เรื่องเพศเขาเป็นเพศหญิงเขาจะอะไรจะผู้ชายเป็นยังไงคุยเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าไม่ว่าเราคงเหมือนที่พี่นุ้ยบอกแหละเราคงไม่ไปนั่งคอยสอนชีวิตเขาขนาดนั้นเขาจะมีแฟนไม่มีแฟนเนี่ยในบางครั้งเราไปพูดในที่ต่างๆเราก็ได้แค่พูดตามความรู้สึกเราในบางทีล้อเล่นบ้างไม่อยากให้มีเลยแฟนนึกออกไหมเราด้วยความห่วงลูกแต่ในความเป็นจริงเราทำแบบไม่ได้หรอกเราได้แค่สอนให้เขาคิดเป็นเขาต้องรักตัวเองเป็นรักตัวเองคืออันดับ1เขาต้องรู้จักที่จะแก้ไขมันเป็นผิดทุกคนจะพลาดได้ถ้าเขาแก้ไขได้มีความสุขได้แม่งพอแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ลูกเราด้วยว่าเขาจะดูแลป้องกันตัวเองยังไงจะดูแลรับผิดชอบตัวเองยังไงเท่านั้นเองหลังจากสิ่งที่พ่อแม่บอกไปแล้วโอเคชัดเจนนิยามคำว่าความรักที่ใช่สำหรับแต่ละคนนะคะในช่วงวัยของตัวเองความรักที่ใช่เหรอคะน่าจะเป็นความรักที่แบบเชื่อใจกันได้ค่ะเชื่อใจกันได้คือสำคัญที่สุดใช่เพราะว่ารู้สึกว่ายุคของหนูเป็นแบบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะเหมือนแบบมันเหมือนแบบมีแต่คนมาแบบเข้าหาใช่เป็นวัยกำลังเป็นวัยที่แบบเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราต้องเชื่อใจกันว่าเฮ้ยเขาออกไปนี่ไปนู่นแล้วแบบเขาจะมั่นคงใช่มั่นคงเพราะว่าเป็นอย่างนึงที่แบบอย่างเช่นเพื่อนหนูที่มีแฟนอย่างเงี้ยแฟนคือห่วงมากแบบไม่ให้ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้ามแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างนึงที่เขาต้องเชื่อใจนะให้เราแบบได้ลองใช้ชีวิตต้องเชื่อใจกันแบบคนที่เรารู้สึกว่าใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมาความรักที่ใช่สำหรับคนที่เลือกแล้วว่าคนนี้คือคนที่ใช่เพราะคุณเพิ่งแต่งงานคืออะไรตี้สำหรับตี้ว่าคำว่าเจอคนที่ใช่มันคือเจอคนที่พร้อมจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ใช่มันเกิดขึ้นอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ตี้รู้สึกคือหมายถึงว่ามันไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะใช่แบบโอ้โห1 ถึง 100มึงไม่มีอะไรไม่ใช่เลยตี้ว่ามันเป็นไปแทบไม่ได้หลังจากที่แบบผ่านมาคือ
มันต้องเป็นคนที่อะไรที่มันไม่ใช่เรามา work on ให้มันใช่สำหรับเราทั้งคู่กันดีกว่าเอ้ยกูลดอันนี้มึงเพิ่มอันนั้นกูแก้อันนี้มึงยอมอันนั้น เพื่อให้มันใช่สำหรับเราทั้งสองคนนะที่ว่าน่าจะหาความรักที่ใช่เจอที่ว่าน่าจะเป็นอันนี้ โอเคชัดเจน40 ครับ ใช่วันนี้ของพี่คือรับได้ในตัวตนจริง ๆ แล้วก็คุยกันจริง ๆ คุยกันแบบความเข้าใจยอมรับความผิดพลาดกันได้ รู้จักนิสัยกันได้พี่ก็มีจุดแย่ของพี่เต็มไปหมดเลยเขาก็มีจุดที่เขารับเราไม่ได้วันนี้พอเราคุยกันเสร็จเราเจอปัญหาเราแค่ปมนั้นเสร็จปุ๊บแบบจริง ๆ บางครั้งที่เขาไม่ชอบเราอะไม่ได้เป็นที่เรานะมันเป็นที่เขามีความเรียกว่าประสบการณ์ไม่ดีปมนั้นอะมันมาจากเขาที่เขารู้สึกว่าแค่เสียงดังแบบนี้ของเราอะเขาก็ทนไม่ได้แล้วจริงไม่ได้มีอะไรเลยอะไรเงี้ยถ้าเราแก้ปมนี้จบปุ๊บอะคือการคุยกันสุดท้ายลึกๆเลยคือปมเขาเป็นยังไงมาเราก็ต้องปล่อยเขาเราเป็นยังไงเขาก็ต้องปล่อยเราแต่เราก็ไม่ได้ไปทำเรื่องเสื่อมเสียเขาก็ไปทำเรื่องเสียหายเพราะฉะนั้นเราอย่ามีกฎเหล็กซึ่งกันและกันมันถึงตัดคำว่าไม่ใช่ออกไปแบ่งคนละครึ่งดิเขาไม่อยู่เลือกแล้วคือเลือกแล้วมันถึงจะใช่ชัดเจนเชิญคุณ40ค่ะอ่านออกมาเลยอ่านโคตรยากเลยทางนี้จ้าถ้าเลือกให้ใครคนหนึ่งต้องตายก่อนระหว่างเรากับคนรักเราจะเลือกใครโอ้ในวัยนี้วันนี้เท่านั้นวันนี้เท่านั้นผมตายก่อนเพราะว่าผมก็มีเหตุผลนะวันนี้ก็คือผมรู้ว่าวันนี้ลูกๆผมยังไม่โตผมรู้ว่าลูกๆอ่ะเขาสัมพันธ์กับแม่เยอะติดแม่ตอนนี้แล้วก็แม่ดูแลเพราะว่าหน้าที่มันเป็นแบบนั้นเราก็ออกไปข้างนอกเยอะผมว่าถ้าต้องเลือกจริงๆนะต้องให้เขาอยู่กับลูกก่อนผมจะเป็นเทวดาปกป้องเองถ้ามีคนไม่ดีเข้ามาผมจะไล่ทิ้งแม่งแต่ผมจะไม่หนีไปไหนนะพี่อาจจะอยู่ตรงนี้สิงแม่งแถวบ้านเลยถ้าตอบอร่อนะเราขอตายก่อนถ้าใครเขาตายก่อนเราทนดูเขาตายไม่ได้เข้าใจอันนี้ตอบอร่อนะแต่จริงไม่รู้ใครคิดยังไงก็ไม่รู้ปัดข่าวมากที่ปากแบบปากเอาพอถึงวันนั้นจริงๆนะชีวิตคู่พี่อยู่กับตากับยายมาเชื่อไหมยายพี่ตายไปพอเสียชีวิตไปปุ๊บเนี่ยตาพี่อีกปีเดียวนะตายตามเลยเขาอยู่ด้วยกันมานานหันไปเช้าก็เจอบ่ายก็เจอเย็นก็เจอเอ้าแล้วเธอไปไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยลูกหลานก็ไม่ค่อยมาพี่เชื่อนะว่าความรักคนรุ่นเก่าๆเขาเป็นแบบนั้นจริงๆก็อยากให้แบบรุ่นใหม่ๆรักษาความรักกันไว้ให้มากๆอะไรเงี้ยจะใครตายก่อนตายหลังไม่สำคัญอยู่ด้วยกันรักกันให้มากที่สุดวันที่ยังรักกันได้ครับมาที่เรากับคนรักแต่อันนี้ก็คือไม่คือคนรักในแบบแฟนกันอะไรเงี้ยเราต้องเลือก1 คนเลือกคนรักชัวร์เลยค่ะเพราะถ้าเราอยู่วัยนี้เราจะเลือกคนรักกันนะให้คนรักตายก่อนเราอยากใช้ชีวิตก็จริงๆก็ไม่อยากให้ใครตายเพราะว่าทั้ง2 คนก็ยังเด็กเนอะก็เห็นว่าก็ยังมีอะไรให้ในชีวิตอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกจริงๆก็อาจจะต้องเลือกคนรักด้วยค่ะเพราะว่าเราอาจจะมาแต่มันก็คิดยากอะค่ะจริงๆเข้าใจเพราะถ้าเป็นพี่อะถ้าเราตอบอย่างเงี้ยเราก็อยากจะสมมติถ้าไม่มีกล้องเลยนะตอบง่ายมากเลยแล้วเป็นแค่แฟนเพิ่งเป็นเนี้ยโอ้ให้มันตายก่อนที่สมมติอะเพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตอยู่เราไม่รู้เลยว่ามันจะจริงใจกับเราขนาดไหนมันจะดีไม่ดียังไงนึกออกปะแต่ด้วยความน่ารักของน้องน้องก็ตอบยากหน่อยแต่ตี้ว่าถ้าเป็นวัยเขาตี้ว่ามันไม่แปลกไม่แปลกในเชิงหมอจิตบำบัดยังบอกเลยเราต้องรักตัวเองเบอร์ 1รักเบอร์ 1ทุกคนเลยเราต้องรักตัวเองเบอร์ 1ก้อยรู้สึกว่าอันนี้คือวัยก้อยตอนนี้นะแล้วก็มันยังไม่ได้มีคนรักที่มันเป็นตัวเป็นตนก้อยรู้สึกว่าก้อยเป็นผู้นำคนเดียวของครอบครัวก้อยมีคุณแม่ก้อยมีคนที่แบบอยู่ข้างหลังก้อยอะไรเงี้ยก้อยเป็นคนเชื่อในความรักแบบนี้นะคนที่เราจะรู้สึกว่าเราอยากเลือกเขาได้แทนเราอะไรเงี้ยเชื่อทรงนี้คิดว่าพอวันหนึ่งโตขึ้นแล้วถ้าเจอคนนั้นอะคิดว่าวันหนึ่งจะตอบแบบนี้แต่ถ้าเป็นวันนี้เดี๋ยวนี้เลยก็โทษนะขออยู่ก่อนแล้วกันมา30จับคำถามต่อไปความรักที่ท็อกซิกในช่วงวัยของตัวเองส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคืออย่างงี้คือดิมรู้สึกว่ามันความรักที่ดีมันต้องคุยกันการที่ในช่วงวัยเนี้ยอาจจะแบบชีวิตที่ผ่านมามันอาจจะแบบมีความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้คุยกันขนาดนั้นสมมติว่าเรารู้สึกอะไรหรือว่ามีไอ้ที่จุดความคิดอะไรอย่างเงี้ยเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วทำให้วันหนึ่งมันแบบสมมติมันไม่ไหวจริงๆหรือมันไม่ได้เกิดการคุยกันก่อนอะไรเงี้ยมันก็คือมันก็จะต้องจบมันก็ต้องเลิกกัน
ก็เลยรู้สึกว่าสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากของหนูเลยค่ะก็เหมือนที่พ่อเคยบอกเลยแหละค่ะก็แบบว่าที่เคยเห็นก็คือแบบเหมือนไม่เชื่อใจเลยห้าม follow ผู้ชายหรือแบบว่าห้ามเป็นเพื่อนเลยสักคนหนึ่งห่วงเยอะๆกันบางคนใช่ซึ่งขอถามว่าสมมติเมื่อถ้าเป็นเจย่าที่เจอแบบนั้นแล้วเราจัดการยังไงก็คงเลิกรู้สึกว่าแบบมันเป็นอย่างไม่ได้แบบเฮ้ยทำไมไม่เชื่อใจขนาดนี้เลยเหมือนไม่ respect กันเลยใช่แล้วก็อาจจะมีท็อกซิกอื่นก็อาจจะแบบว่าฟีลแบบยังคุยกันอยู่แล้วก็ชอบหายไปกลับมาหายไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็ท็อกซิกเหมือนกันใช่ไหมเข้าใจไม่เคลียร์เนาะมันเป็นความเป็นที่แบบหายไปนานหายไปอยู่หลายวันมาปุ๊บพี่ก็นึกว่าคุยแล้วก็หายไปแป๊บนึงไม่หายไปหลายวันค่ะแล้วปวดท้องแล้วปวดท้องไอ้ท่านทองเสียค่ะเดี๋ยวให้พี่เว่งปิดบ้างพี่นุ้ยก่อนนะครับคืออยู่ด้วยกันไม่เข้าใจกันทักทีอะไรอย่างเงี้ยต้องมาปรับกันทุกวันมันก็ทุกข์กันมากกว่าจะปรับกันได้เชื่อป่ะพัดลมบ้านพี่นะซื้อมาตอนนั้นนะต่อยมา100 กว่าตัวนะต่อยมา100 กว่าตัวเหรอก็จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยพี่พูดพัดลมก็เราไม่ทำเขาไงพัดลมที่แต่ว่าคือเราผมคงไม่ตีลังกาก็เตะเราเราสงสัยว่านี่ตั้งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยต่อยโมโหใช่คือเราโมโหเราทำอะไรเขาไม่ได้รู้สึกเราทุกข์สมัยก่อนเล่นคาเฟ่เลิกเวลานี้ก็ต้องให้กลับเวลานี้ก็ทำไมชีวิตเราเคยกลับ6 โมงอันนี้มันผ่านไปแล้วมันก็เลยรู้สึกทุกข์พอทุกข์แล้วไงเราหาที่ระบายทั้งที่เฮ้ยเลิกกันไปเลยให้มันจบเลยดีกว่าไม่ควรมีใครมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือมารองรับอารมณ์อะไรต่อไปอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราจะทำไงเพื่อไม่ให้มันทุกข์แล้วพอพูดออกไปมันก็ดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นเลยทุกอย่างดีขึ้นเลยทุกวันนี้สุดยอดมากกับชีวิตเรามีมุมของเราเขาก็มีมุมของเขาทีนี้ไม่มีมุมทุกข์แล้วเปลี่ยนแล้วพัดลมเปลี่ยนติดแอร์เลยติดแอร์เลยติดแอร์ไม่เพิ่งซื้อมาฟังใช่โอเคคือความไม่เข้าใจของคือไม่พูดใช่โอเคพี่เบ่งล่ะคะถ้าวันนี้แบบต้องบอกว่าน้อยมากแทบจะแบบนึกไม่ออกวันนี้นะแต่ถ้าย้อนไปสักไม่กี่ปีนี้3 ปีกว่า 2-3 ปีกว่าเนี้ยจะคล้ายๆเรื่องที่พี่นุ้ยบอกก็คือเราทนกันนะมันเหมือนเรื่องเขาก็มีประสบการณ์ชีวิตของเขาที่เขาโตมากับครอบครัวของเขาเหมือนที่หนูพูดอะว่าทำไมเขาถึงหวงเราหรือหึงเราขนาดนั้นเขาอาจจะประสบการณ์ชีวิตที่เจอแฟนไม่ดีมาพอเราไปทำแบบนั้นมันไปกระทบทริกเกอร์ปมเขาขึ้นมาเขารู้สึกว่าไม่ได้เราแค่ไม่อะไรสมมติมันก็ปี๊ดขึ้นมาแล้วเราก็จะไม่เข้าใจทำไมเพราะกูไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแม่งเริ่มตีกันแล้วพอเราเริ่มเคลียร์เริ่มแบบเข้าใจกันจริงๆจากคุณหมอที่แนะนำครับพี่ว่าพี่รอดจากจุดนั้นเปลี่ยนเลยทุกวันนี้พี่เป็นตัวเองได้พี่สามารถบอกตุ๊กได้ว่าถ้าไปทริปนี้พี่ไม่เดินนะพี่อยากกลับโรงแรมพี่นอนเลยพี่ง่วงพี่เหนื่อยตุ๊กไปได้ตรงเลยเพราะเขาก็บอกว่าถ้าพี่เบ่งไม่อยากมาบอกได้เลยนะครับแล้วลูกอะเราก็ถามแล้วลูกล่ะลูกถ้าลูกคิดถึงเราล่ะทำไงไอจินเลยนี่บอกก็วิดีโอคอลไงพ่อลูกก็ช่วยนะเราสามารถพูดได้สื่อสารได้ว่านี่คือกิจกรรมที่เราไม่ชอบจริงๆเราไม่อยากไปเลยต้องบอกกันแล้วแม่งชีวิตแม่งง่ายไปหมดเลยตอนนี้เห็นไหมแต่จริงๆคล้ายๆกันนะคะหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องสื่อสารต้องคุยกันต้องแชร์กันคิดยังไงกับการหมดรักคำว่าหมดรักในวัยของเราเป็นยังไงแต่พี่อยู่กับพี่ตั๊กไม่เคยหมดรักเลยนะแบบเรารู้สึกรักกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคยมันทะเลาะกันหนักๆไปแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านอะไรพวกนั้นหมดแล้วกลายเป็นห่วงหาอาทรกันซะมากกว่ามันก็ยิ่งรักกันเพิ่มขึ้นมันอยากจะอยู่กันจนเหนียงยานคานคุยกันแล้วอ่ะอยู่กันจนฟันหมดปากเหลือแต่เหงือกแล้วอะไรอย่างงี้มากกว่าประมาณนั้นในรุ่นพี่นะในรุ่นพี่ไม่หมดอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะหมดพี่เชื่อนะพี่เชื่อเลยว่าเขาไม่หมดรักจริงๆไอ้คำว่าหมดรักใช้กับพวกเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้กับเบ่งและนุ้ยไม่ได้ครับใช้กับเบ่งและนุ้ยไม่ได้ครับหล่อมากหล่อเจ๊สุดอันนี้พูดจริงๆผมจับผมรู้สึกเลยพี่ผมก็พูดจริงผมก็รู้สึกคนนี้ตลกมากพี่เสียได้เลยหมดรักในวัยเราน่าจะง่ายเนอะใช่ไหมสำหรับใช่ไหมเพราะว่าเหมือนแบบทุกอย่างตอนนี้ก็เร็วขึ้นมากอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าหมดรักมันอาจจะเพราะว่าเกี่ยวกับคนด้วยป่ะคนนั้นหมายถึงคนนั้นน่ะใช่ป่ะแล้วแต่ว่าแบบคนนั้นคือคนที่เราแบบคอนเนคจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะบางคนบางครั้งก็อาจจะคบกันแบบเร็วๆไปเลยหรือแบบ
ไม่ได้แบบว่ารู้จักกันมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วเราเคยมีประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราเคยหมดรักใครไหมถ้าเป็นตัว หมด ที่ รักเหรอคะก็มีนะก็เหมือนเขาทำอะไรที่แบบให้เราเหมือนเป็นอย่างหนึ่งที่แบบเรารับไม่ได้ค่ะเราก็เลยสุดท้ายก็เลยหมดรักหรือแบบนิสัยเขาที่เราเพิ่งมาเจอว่าเขามีอะไรอย่างเงี้ยพี่ตี้ฮะตี้ว่าเหมือนของตี้เป็นคาบเกี่ยวระหว่างวัยนี้กับวัยพี่ๆมั้งแล้วตี้ก็เลยรู้สึกว่าความรักมันขึ้นมาได้ว่ะตี้เคยเชื่อว่าแบบความรักมันมีอยู่แล้ววันหนึ่งถ้ามันหมดไปก็คือมันก็คือจบแล้วเราก็ต้องเลิกกันแต่ว่าพอมันแบบมันอยู่มาถึงจุดเนี้ยตี้รู้สึกว่าความรักมันขึ้นลงได้ ไม่แปลกมันลงได้มันก็ขึ้นได้แค่ว่าถ้าเราเลือกแล้วว่าเฮ้ยกูรักคนเนี้ยแล้วคนนี้มันเวิร์สที่กูจะสู้ไปด้วยคุ้มค่ากับที่เราจะแบบสู้ไปเพื่อความรักครั้งเนี้ยตี้ว่ามันก็เหมือนต้องเปรียบเทียบหรือแบบว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสียใช่ไหมเอามาชั่งระดับกันแล้วมันแบบถ้าข้อเสียเยอะโอ้โหแต่ข้อดีมีอยู่นิดเดียวมันก็ต้องไม่ไหวมันก็แย่ไปน้องเล็กปิดจบหน่อยลูกได้ไหมคะเมื่อเจอกับคำว่าเราเลิกกันแต่เราวายหมายความว่ายังไงคะน่าจะต้องขอแบบเหตุผลว่าหนูว่าถ้าเป็นเหตุผลก่อนใช่ว่าทำไมอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วหนูยุคของหนูคือไม่มีคำว่าเลิกกันนะก็คือหายไปเลยหรอใช่อันนี้คือหายไปเลยคือไม่มีการตอบเลิกแล้วไม่ตอบเลยจริงก็ถ้าสมมติเป็นแฟนกันอยู่นะเป็นเรื่องปกติมากนะ ghosting เป็นอย่างนึงที่แบบธรรมดาในอายุหนูมากๆเลยค่ะก็คือไม่อยากคุยแล้วก็หายใช่ไม่อยากคุยก็คือไม่ตอบหนูเคยได้ยินคนโดนเหมือนกันค่ะคือเขาหายไปเลยอันนี้คือเลเวลแฟนเลยนะใช่แล้วคือเป็นแฟนเลยแล้วก็หายไปเลยแต่บางทีอันนั้นอาจจะเพราะว่ามีแบบอย่างอื่นแต่คือก็ไม่เคยรู้ว่าแบบสาเหตุเพราะอะไรแล้วก็ไม่รู้เราจะถึงทุกวันนี้ใช่ค่ะไม่เพราะหนูก็เคยโดนอย่างนั้นแต่คือเขาก็แบบไม่ได้เป็นแฟนนะคะแต่แค่คนคุยก็จนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาโดนตำรวจจับไปป่ะแกโกรธค่ะเขาเลยทำอะไรต่ออาจจะหายโดนรวบไปหรือเปล่ามีไหมคะพี่ๆเคยแบบหายไปเลยเวลาทะเลาะกันนะพี่จะไม่มีกฎเหล็กตอนนั้นคืออย่าออกจากบ้านอย่าออกจากบ้านก่อนพูดบ่อยมากเป็นคนพูดบ่อยมากนะเลิกเลยพอเลิกเสร็จปุ๊บพ่อขอโทษเลิกเลยเอาไปพ่อขอโทษจนเขาบอกว่าอย่าใช้คำว่าขอโทษบ่อยนะต่อไปมันจะไม่ขังนะและคำว่าเลิกกันเลิกทำไมต้องเลิกทำไมต้องพูดทำไมต้องมาขู่ทำไมต้องมาโน่นนี่นะใช้เปลืองมากเลยนะเราเลิกกันขอโทษก็เลยแบบว่าต่อไปนี้ห้ามพูดนะไอ้คำว่าเลิกกันมันใช้จนเฟื่อแล้วมันใช้จนเยอะมากไปแล้วรุ่นนี้ถ้าเลิกกันก็พี่ก็ต้องไปบวชแล้วล่ะหลังๆพี่ดูโปร่งพี่ไปทางโปร่งเลยพี่เหมือนผมเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่เลยพี่เหมือนก็เป็นหรอผมก็เป็นสมัยตอนที่ร้อนๆพีกๆอ่ะพี่นี่ต่างคนต่างขึ้นไงแล้วพอเราใจร้อนเราก็จะใช้คำนี้เหมือนแบบปากไวด้วยแล้วก็เรื่องของไอการสะสมอะไรความทนกันไม่ได้หลายๆอย่างจริงๆอะมันก็มีอารมณ์ที่ว่าเราออกไปเลยดีกว่าจากตรงนี้ไปเลยตัวเราออกฟิลมันขาดมีเหมือนกันแต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะมันเป็นอารมณ์มันเป็นความรู้สึกผิวมากๆลึกข้างในไปกว่านั้นอ่ะเรารักเขาอยู่เขารักเราอยู่เราไม่ได้เข้าตรงนี้เราไปเอาผิวนั่นมาเล่นกับมันปุ๊บก็จะพูดคำคล้ายๆเมื่อกี้ก็คืออย่าพูดในคำเนี้ยมันไม่ใช่คำที่อยู่ก็จะมาพูดสมัยก่อนนี้ตอนที่ยิ่งวัยรุ่นเนี่ยอย่างเงี้ยโหตอนมีแฟนเนี่ยโอ้โหเลิกกันประจำพี่ตัวดีเลยเลิกกันเลยไหมล่ะเขาบอกก็เอาสิเอามันก็เลิกแต่วันนี้เรากำลังพูดถึงตุ๊กและพี่สมมติเนี่ยพี่ว่ามันปรับกันจนถ้าบอกว่าเลิกเนี่ยจะคือถามอะไรวะเลิกใช่ไหมบอกถ้าวันนี้แต่วันนี้อยู่ดีเขาเลิกจะบอกเลยเป็นไปไม่ได้นี่โกหกเอาอะไรมาพูดคือไม่มีทางที่จะสู้ก็คือสู้นอกจากพี่ไปทำอะไรทุเรศไม่ดีต้องมีเรื่องแล้วแหละต้องมีเรื่องมารุ่นนี้นะหนูว่าเป็นฝั่งแบบผู้หญิงหนูว่าหนูเป็นคนที่จะคำนี้พูดคือหมายความมากอย่าพูดคำนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคนฝั่งหนูพูดอ่ะหนูสู้นะเพราะว่ามึงรู้สึกว่าเขาไม่ได้หมายความแบบนั้นใช่เพราะเรารับรู้ได้ว่าเขาไม่ได้หมายความจริงๆแต่ก็เจ็บแต่เป็นคำที่ไม่ชอบได้ยินแล้วรู้สึกพูดทำไมเหมือนมาท้าทายเราไม่ชอบเลยอ่ะถ้าเรายังรักอยู่เราก็จะสู้ต่อได้พยายามปรับให้ดีขึ้นแต่ก็เหมือนกันรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ไม่ควรพูดอ่ะไม่ควรมันไม่ว่าจะเป็นทั้งคนพูดมันบั่นทอนจิตใจมันน่าจะมีที่มาก่อนคำว่าเลิกกันนะก็คือแบบว่าเฮ้ยถ้าเธอยังปรับตัวไม่ได้หรือไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่กันไม่ได้นะเราต้องเลิกกันนะถ้าอย่างนี้มาก่อนถ้าอย่างนี้มาก่อนมีคำนำอะไรมาอย่างนี้ก่อนไม่ใช่อยู่ๆเฮ้ยอย่างนี้มันเลิกกันเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็แรงไปดีเพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้แบบเคยเห็น
เซย่าแล้วก็แบบพี่นุ้ยพี่เหวี่ยงในมุมแบบคุยแบบจริงจังอะสายเอนเตอร์เทนตลกขำขันจริงๆมุมมองของแบบชีวิตคู่ทุกคนก็คืออินเทนส์แล้วก็เข้มข้นนะจะบอกพี่เป็นคนวัย40ที่รู้ใจเจเนอเรชั่นในยุควัยรุ่นอย่างดีมากๆเลยผมก็ติดตามพี่อยู่ผมก็ดูผลงานนะครับในสายแบบนี้ผมก็บอกว่าพี่ทำอย่างเงี้ยดีแล้วเด็กวัยรุ่นจะได้รับอิทธิพลจากคนรุ่นพี่ต่อไปแล้ววัยรุ่นก็จะได้รับอะไรจากรุ่นพี่ต่อไปมันแลกเปลี่ยนกันขอบคุณครับเนี่ยอันนี้น่ารักมากๆเลยพี่เบงบอกพวกหนู3 คนอ่ะเชิญเลยครับบอกให้รักตัวเองเห็นความสำคัญของตัวเองแล้วก็พยายามตีให้มันวงลึกในที่สุดคือวงนะครับตัวเราแล้วก็วงครอบครัวหรือว่าเลเวลแฟนถัดมาความสำคัญมันจะกระจายแบ่ง priority ให้ดีแล้วชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นยังไงแล้วก็สำคัญที่สุดอยู่ดีโอเคชัดเจนเราบอกน้องบอกค่ะคือก็ว่าใครกับพี่เบ่งอันหนึ่งคือการรักตัวเองแต่อีกอันหนึ่งด้วยความที่น้องดันเล่าเรื่อง ghosting หรือการหายไปขึ้นมาเหมือนก้อยแบบได้เจอแบบน้องๆเจเนอเรชันหลังหลายๆคนเขาอาจจะสื่อสารน้อยหรือว่านึกถึงอีกคนนึงแบบตัดเลือกที่จะตัดมากกว่าแก้ไขลองแก้ดูก่อนลองพยายามปรับดูก่อนมันอาจจะทำให้เจอโซลูชันที่ดีมากกว่าการที่แบบตัดอะไรบางอย่างเลือกที่จะตัดเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบรู้สึกว่ายังเป็นวัยที่ยัง explore ได้เยอะมากเรารู้สึกว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดีมันจะทำให้เราเรียนรู้จริงๆอะคำว่าแบบเฮ้ยแม่งทุกความสัมพันธ์แม่งทำให้เรารู้อะไรบางอย่างกับความรักเสมอแล้วมันจะทำให้วันหนึ่งเราตกตะกอนได้ความรักที่ดีที่เราควรค่ากับมันคืออะไรเพราะฉะนั้นก็จอยๆได้ใช้ชีวิตไปเดี๋ยวเอาให้เต็มที่ครับของนี้น่าจะอยากบอกว่าอยากให้นึกถึงความสบายใจแบบมองอะไรกว้างๆเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของวัยนี้มันอาจจะแบบมองอะไรที่มันเป็นจะตายมันแบบมันแคบเกินไปมันเห็นแค่ตัวเองหรือเห็นแค่เขา2 คนอะไรเงี้ยถ้าเรามองภาพใหญ่มากขึ้นหรือว่าปล่อยพื้นที่ให้มันกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยน่าจะแบบดีขึ้นทุกคนจะแบบสบายขึ้นรีแลกซ์ลองดูแล้วเจนเด็กอยากบอกอะไรพี่ให้เจนเด็ก2 คนได้เลยจ้ะค่ะจริงๆก็มี2 คนก็คล้ายๆคุณพ่อหนูเลยค่ะหมายถึงความคิดอะไรเงี้ยไม่เป็นความคิดค่ะนึกว่าหน้าตาไม่ใช่หล่อนะทุกอย่างเขาเหมือนเสียสละให้หมดเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนคล้ายๆกับพี่ๆ2 คนเลยทุ่มเทลูกใช่เขาทุ่มเทให้ลูกก็คือแบบนึกถึงคุณพ่อตลอดเลยค่ะนี่เขารุ่นพี่ผมหลายปีเลยนะพี่จริงเหรอคะพี่เขาแต่เขาดูทำไมเขาอ่อนเยาว์มากเลยพี่เลยเนาะคุณพ่อหล่อมากเขาดูแลตัวเองปีนี้57จริงเหรอทำไมเขาพี่ดูหนุ่มมากเขาเจอตัวเองดีเนาะค่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากยินดีมากขอบคุณเก่งเลยครับขอบคุณมากค่ะพี่ฝากทุกอย่างผลงานติดตามพี่ๆจากทางไหนได้บ้างคะแล้วก็เซย่าด้วยเดี๋ยวของพี่ก่อนแล้วเนาะพี่ก็จะมีรายการตลก3 รายการของก่อนบ่ายคลายเครียดก็อยู่ช่อง23นี่แหละครับแล้วก็มาดีครับก็อยู่ช่อง23ก็มาดีค่ะตลกมากที่เคยไปและอีกอันก็ของบริษัทฮาไม่จำกัดพี่มีประมาณนี้นะครับก็จะฝากอีเวนต์ฟูมิเฟสครับผมที่จะพวกน้องๆก็จะไปด้วยกันนะรู้ใจไปรู้ไปติดตามได้ใน Facebook ฟูมิเฟสได้ครับโอเคน้องเซย่าค่ะเพลงด้วยก็ฝากเพลงหนูด้วยค่ะก็ตอนนี้หนูเพิ่งปล่อยเพลงน่าเสียดายแล้วก็เดี๋ยวปีนี้ก็มีอีกหลายเพลงที่จะปล่อยค่ะโอเคใช่ให้น้องสักท่อนสักหน่อยได้ไม่สบายนิดนึงแต่ได้นะคะน่าเสียดายเธอเธอไม่รักกับฉันน่าเสียดายเธอเราไม่ได้คู่กันแต่ว่าเป็นวันนี้เสียงนาสิกเลยนะใช่ป่ะขึ้นจมูกเป็นนาสิกเลยขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณมากครับยินดีมากครับพี่ครับขอบคุณครับอยากให้ใครๆมาดิสคัสกันอีกนะคะในแต่ละช่วงวัยพิมพ์คอมเมนต์มาหรือท็อปิกอะไรก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้ถูกค่ะฝากช่องเราด้วยก็ Nutty Dream นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายวันนี้สถานที่น่ารักมากมานีมีใจนะคะของพี่ปูนะคะเป็นแบบช่างภาพมือทองนะคะแล้วแต่ละห้องคือแบบน่ารักมากจริงๆมีหลายห้องให้ใช้นะคะทุกคนลองมาดูได้อยู่แถวประดิษฐ์มนูธรรมค่ะมาเลยติ้วๆอีเสยดู